อันนี้ปลูกด้วยอารมณ์เครียดใช่ไหม ยังได้ผลผลิตดีขนาดนี้ ทำระเบิกบานมากค่ะ ทำระเบิกบานนะคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์สีเหลืองนะคะ โอ้สามารถปลูกในแปลงเดียวกันได้เลย ได้ค่ะผสมผสานตามแนวพระราชดำริ อืมหักออกได้เลยนะจ๊ะ ได้เลย ถ้าใจไม่รักนี่ไม่ปลูกนะ ชวนคณบดีก็ไม่มานะแบบนี้ ไม่มีใครมาทำเลยแม้แต่แม่บ้านยังหนีเรา แปลงเกษตรแปลงนี้เนี่ยนะคะทำเพราะความเครียดนะคะ แต่ผลลัพธ์ดีมากเนอะผลผลิตดีมากเลย จริงๆแล้ว เรามีพื้นที่ว่างเราก็ ไม่นานนะ3 เดือนได้กินผลแล้วอ่ะ3 เดือนอ่ะเออเป็นการทดลองที่ดีมากแถมมีแทนทานตะวันให้ด้วย มีทานตะวันข้างหน้าเราพอตกหมดแล้วตอนลืมไปถ่ายคลิปด้วยค่ะ อืม ครั้งแรกเราปลูกมันไม่ค่อยเป็นแถวเป็นแนวดี อืม แต่ว่าเดี๋ยวล็อตสองนี้จะทำให้มันยังมีล็อต2นะคะ ยังมีล็อต2นะจ๊ะยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมด อืมซื้อมาถุงเบลเลอร์เลย เยอะเลยจะมีฝั่งทางนู้นดรแอน ถือว่าปราบเซียนเหมือนกันนะ ใครเมามาจอดรถแถวนี้นะ โอ้โจโจ้ให้ห้ามเลยอะ โดยเฉพาะอาจารย์โจ้เวลาอาจารย์โจ้โกรธใช่ไหมโอ้ถอยหลังมาชนนี่มีเรื่องกันนะหนีไม่ได้แล้วเนี่ย อะไรนะเนี่ยทะเลาะกับเจ๊ ยังจะแบนได้ใช่ไหม เราจะปรับ อ๋อแกบอกว่าตอนนี้เนี่ย จามละมีคนนินทาระยะเผาขน โอ้แต่มดกัดว่ะมดกัด ไปเอาถุงมือก่อนไหม แต่มันจะหมดละนี่ต้นใหญ่มากค่ะต้นนี้ อื ต้นนี้ใหญ่ ม มากเนี่ยแก่แล้วด้วย อืม แก่เหมือนตาโจ้นี่แหละไม่ใช่เจ๊ ไม่ได้เป็นการตลกแก่แบบพี่โจนี่ผมขาวด้วย ผมขาวไม่พอหนวดก็ยังขาวด้วย อะไรมันจะแก่ขนาดนี้สายตาก็ไม่ดีอีกนะคะ สำเร็จ เออ อุ้ยอันนี้แก่จัดเลยนะแอน อ้าวมาดูอืม นี่เห็นไหมคะ โอ ฝัก เค เต็มนะ ฝักเต็ม ฝักเต็มค่ะฝักเต็ม ดูสิ อุ้ยอันนี้จนแห้งอ่ะลืมเนี่ยโอ้ โอ้โห อันนี้จนแห้งเลยนะจ๊ะ ไม่มีใครมาดูให้เราดูนี่ อ๋อเขาไม่กล้ามาดูเขากลัวว่าใส่ไซยาไนด์ไหม ตาย เพราะว่ามันไม่มีกลิ่นไม่มีรสไม่มีสี แม่ตรงนั้นมีฝักหนึ่งที่ทิ้งไว้เอามาหน่อย นี่นะคะทุกคน อื้อหือ